อาหารแบบเพิ่นมาแล้วกัน10 คนเพิ่นมาสร้างให้ก็ขอบคุณหมดเพิ่นหมดทุกคนจ้ะที่เพิ่นมาสร้างให้บ่คิดเลยว่าสิได้บ้าน ถ้าบ่เพิ่นบ่สร้างให้จักสิไปใส่กับหลานบ่มีหม้องอยู่สิตอบแทนคุณเพิ่นจังได๋ตอบแทนสิทำความดีที่สุดจ้ะเพิ่นเว้าหยังสิฟังความเพิ่นสิทำความดีในบุมบ้านที่เคยทำมาจ้ะขอบคุณทุกท่านนะครับอยากได้ของดีน้ำปูเขามาใกล้พุทธยุคเด้อขออนุญาตคณะผู้ใหญ่บ้านครับแค่ลูกอยู่ภาคใต้เขาเป็นคนรับจ้างงานภาคใต้ชนชาวตำบลนากอยินดีต้อนรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพูตำบลนากอมีพื้นที่ทั้งหมด 98.26 ตารางกิโลเมตรตำบลผานกเขาอำเภอภูกระดึงจังหวัดเลยตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบกให้ทุกหน่วยในกองทัพบกให้ความสำคัญในการจัดกิจกรรมเทิดพระเกียรติผู้ว่าการตำรวจภูธรจังหวัดหนองบัวลำพูท่านให้การดำเนินงานตามโครงการเป็นไปด้วยความเรียบร้อยสุดท้ายนี้ผมขออาราธนาพระศรีรัตน์ไตรและมหากษัตริย์ด้วยพลังความสามัคคีด้วยการร่วมมือกันซ่อมแซมบ้านนางนวลจันทร์หนูขาวลำดับต่อไปนะครับเป็นพระบรมฉายาลักษณ์นะครับพระบาทสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถรัชกาลที่ 9นะครับต่อไปนะครับจะเป็นพระบรมฉายาลักษณ์นะครับสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ์บดินทรเทพพยวรางกูลนะครับโดยท่านพันเอกณรงค์สวนแก้วนะครับเป็นผู้มอบนะครับลำดับต่อไปนะครับเป็น 11,500 นะครับเพื่อในการดำรงชีพนะครับแล้วก็จะมีของใช้นะครับนี่ให้ผู้การครับอยาก